ครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับ3คำถามที่เข้ามาในเว็บของผมในสัปดาห์นี้นะครับคำถามแรกเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งความจริงมีการอีเมลมาถึงผมอยู่เกือบตลอดเวลาก็คือปัญหาการสอบแข่งขันนะครับกรณีนี้คือการเข้าทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีหลายคนครับมีการเสนอความคิดเห็นมาว่าน่าจะเปิดโอกาสให้คนที่เข้าไปสอบเนี่ยครับหรือขึ้นบัญชีไว้เนี่ยสามารถที่จะข้ามจังหวัดกันได้นะครับก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันมีข้อถกเถียงกันพอสมควรนะครับเดิมเนี่ยก็มีความคิดว่าจริงๆองค์กรท้องถิ่นไหนก็ควรอยากจะจำกัดในเรื่องของบุคลากรไว้ในท้องถิ่นนั้นนะครับแล้วก็กังวลว่าถ้าเปิดโอกาสให้ข้ามกันได้เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาความไม่เป็นธรรมมาตรฐานความหรือการแทรกซ้อนอะไรขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันผมก็ตระหนักดีครับว่าหลายคนซึ่งอยากจะเข้ามาทำงานเนี่ยครับแล้วก็พบว่าในบางจังหวัดมันมีอุปสรรคปัญหาข้อจำกัดเนี่ยก็อยากจะมีโอกาสตรงนี้ในชั้นนี้ผมขออย่างนี้ครับว่าผมจะได้รวบรวมความเห็นทั้งหลายเหล่านี้นะครับส่งไปให้ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็พร้อมๆกันนะครับเนื่องจากเรากำลังจะต้องมีการทำกฎหมายฉบับใหม่อยู่แล้วนะครับซึ่งขณะนี้รอครับเข้าสภาคือกฎหมายว่าด้วยการบริหารบุคลากรท้องถิ่นนะครับเรื่องนี้ก็จะได้นำความเห็นไปเพื่อประกอบการพิจารณาของสภาต่อไปนะครับสำหรับคำถามที่2นะครับก็เป็นเรื่องของความแตกแยกในสังคมนะครับเรื่องนี้ความจริงก็พูดคุยกันในหลายครั้งหลายโอกาสนะครับผมก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำผมทราบดีครับคงไม่สามารถทำให้คนคิดเหมือนกันได้นะครับคงไม่สามารถทำให้คนสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนหรือรักคนไม่รักคนกันอย่างไรได้นะครับทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยผมก็ยืนยันว่าดีที่สุดก็คือว่าคนที่มีอำนาจคนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยให้ความเป็นธรรมนะครับการบริหารราชการแผ่นดินผมเนี่ยนโยบายทุกอย่างนะครับก็จะให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมอย่างถึงที่สุดประการที่2เนี่ยคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ได้ย้ำว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับใครขัดข้องใจเรื่องไหนอย่างไรร้องเรียนมาเนี่ยผมรับฟังเสมอนะครับแล้วก็ประการที่3ครับเรื่องที่เป็นปัญหาในทางการเมืองก็กำลังเอากระบวนการทางการเมืองแก้ไขปัญหาอยู่เช่นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับคงยังไม่หมดไปง่ายๆหรอกครับปัญหานี้แต่ว่าผมก็จะใช้แนวทางนี้หลักการนี้แก้ไขต่อไปซึ่งผมคิดว่าสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นโดยลำดับนะครับส่วนคำถามสุดท้ายครับก็เป็นปัญหาเรื่องของการพนันฟุตบอลนะครับซึ่งบอกว่ายังมีอยู่มากแล้วก็มีเด็กเยาวชนเข้าไปนะครับบอกว่าหนักกว่าหวยอีกนะครับจริงๆปัญหานี้ก็เหมือนกับปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะครับผมก็เรียนว่าบอกตรงๆนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยของพวกนี้อยู่ยากนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีการเสริมนะครับการเข้าไปตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหนอย่างไรแล้วก็จะได้จัดการนะครับผมก็เพิ่งคุยกับท่านรักษาการผบตรนะครับว่าเรื่องแบบนี้ครับเรื่องตู้ม้าเรื่องพนันเรื่องของยาเสพติดนะครับเป็นเรื่องที่ต้องเร่งรัดแก้ไขให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็จะได้มีการดำเนินการบอกอย่างนี้นะครับท่านทราบเบาะแสที่ไหนนะแจ้งมานะครับผมปกปิดชื่อให้แล้วก็จะไปดำเนินการให้นะครับอันนี้ก็จะได้ให้ความมั่นใจครับว่าเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่มีความห่วงใยและก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้สละเวลาเข้ามาตั้งคำถามในเว็บนี้ครับ